วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำการทำเมนูผักขมผัดเนยนะครับเริ่มต้นเราก็เตรียมของตัววัตถุดิบต่างๆนี่ผมจะขึ้นไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับเริ่มต้นก็ใส่เนยสดนะครับนำลงไปผัดกับกระเทียมให้หอมค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับพอหอมแต่ไม่ต้องเหลืองนะครับเพราะว่าอาหารฝรั่งเนี่ยไม่แนะนำให้ผัดกระเทียมให้มันไหม้จนเกินไปนะครับเมนูนี้เนี่ยจะสามารถไปต่อยอดทำได้อีกหลากหลายเมนูนะครับเมนูอบต่างๆเมนูลาซานญ่าผักขมต่อไปในอนาคตนะครับในวิดีโอต่อๆไปก็จะทยอยทำมานะครับในช่องเชฟแดนนี้ก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับก็คือสอนการทำอาหารสอนการขายอาหารแล้วก็สอนการตกแต่งอาหารนะครับก็บางทีก็จะสลับกันไปมาบ้างนะครับอันนี้ผมก็จะใส่วิปปิ้งครีมนะครับเพิ่มความเข้มข้นให้กับตัวเมนูนะครับสามารถใช้เป็นนมสดนมจืดนม UHT ก็ได้นะครับหรือว่านมคาร์เนชั่นก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ถ้าต้องการความเข้มข้นแล้วก็ความมันค่อนข้างจะแบบเต็มที่นะครับก็แนะนำเป็นตัววิปปิ้งครีมนะครับแบบจืดก็เป็นเมนูง่ายแต่คนก็ชอบนิยมทานนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเคียงอาหารฝรั่งที่อร่อยเชียวทานได้กับหลากหลายมากนะครับเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมเติมตัวนมเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งเนื่องด้วยมันค่อนข้างจะแห้งไปนิดนึงใส่เกลือนะครับตามความเหมาะสมนะครับนิดหน่อยปริมาณที่ผมทำไม่เยอะมากประมาณ100 กรัมใส่พริกไทยเพิ่มลงไปนิดหน่อยนะครับตามความชอบตรงส่วนของเครื่องปรุงเนี่ยสามารถใส่ผงปรุงรสหรือผงอาลูมาตเพิ่มตามไปได้นะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับวิดีโอต่อๆไปผมก็จะใช้เบสจากตัวนี้ผักขมเนี่ยเอาไปต่อยอดนะครับเอาไปอบชีสเอาไปอบโพเอนซานเอาไปทำลาซานญ่าจะทยอยทำเป็นวิดีโอออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับผมเทมาให้ดูใกล้ๆนะครับก็จะได้ผักขมผัดเนยหน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการห่อปอเปี๊ยะกันนะครับว่ามีวิธีการยังไงบ้างมาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับก็จะมีตัวผักขมนะครับเป็นผักขมที่เราผัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับปรุงรสชาติตัววิดีโอสำหรับผักขมเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ที่ตัวไอด้านบนด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในคลิปด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวชีสนะครับเป็นชีสมอสซาเรลล่านะครับสามารถใช้เป็นแบบขูดก็ได้นะครับเป็นแท่งก็ได้นะครับต่อไปก็จะเป็นตัวประสานนะครับสามารถใช้ได้ทั้งแป้งผสมกับน้ำทำให้เป็นแป้งเปียกนะครับเป็นแป้งมันหรือว่าใช้ไข่ผสมกับแป้งมันก็ได้นะครับจะทำให้แป้งเหนียวสามารถห่อได้นะครับอันนี้มาดูวิธีการห่อปอเปี๊ยะกันนะครับแป้งปอเปี๊ยะก็มีหลายรูปแบบนะครับแบบแผ่นใหญ่แผ่นเล็กหรือว่าจะเป็นตัวแผ่นแป้งโรตีก็ได้นะครับตามที่ขายทั่วไปแต่ถ้าเป็นแผ่นแป้งแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็โฟรเซนเนี่ยก็จะใช้ง่ายเก็บไว้ได้นานนะครับอันนี้เราก็ใส่ไส้นะครับผักขมแล้วก็ใส่ตัวชีสเข้าไปด้วยนะครับผสมเข้าไปด้วยแล้วก็ค่อยๆห่อไปนะครับม้วนให้แน่นก่อนนะครับช่วงแรกแล้วก็ทบด้านซ้ายด้านขวาเข้ามาให้ออกลักษณะเป็นลูกศรนะครับปลายแหลมนิดนึงแล้วก็ค่อยๆม้วนนะครับถ้าแป้งใหม่ๆจะทำง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นแป้งจะแข็งนิดนึงเพราะว่าผมเก็บไว้พอสมควรแล้วในช่องฟิตนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวประสานนะครับทำให้เหนียวแป้งติดทำจำนวนเยอะๆก็สามารถใช้เป็นลักษณะเป็นแป้งเปียกกวนก็ได้นะครับใช้แป้งมันกับน้ำนะครับถ้าเราทำขายแบบเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะประหยัดอันนี้ผมทำสาธิตผมก็ใช้ง่ายๆใช้ไข่ไก่กับผสมกับแป้งมันธรรมดาก็ใช้ได้แล้วครับก็ประมาณนี้นะครับปอเปี๊ยะมาดูอีกสักอันแล้วกันนะครับก็เช่นเดิมนะครับใส่ไส้ตามปริมาณที่ต้องการจะขายนะครับก่อนจะขายก็คิดต้นทุนการขายด้วยนะครับแต่ละอย่างตัวต้นทุนการขายเนี่ยผมใส่ไว้ให้ที่ท้ายวิดีโอนะครับจะมีวิดีโอสำหรับการสอนคิดต้นทุนแบบละเอียดนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ต่อได้นะครับอันนี้เราก็ค่อยๆม้วนนะครับใส่ไส้ใส่ชีสเรียบร้อยแล้วทบด้านซ้ายทบด้านขวาให้มันเอียงนิดนึงนะครับให้มันแหลมเป็นทางแหลมสักนิดนึงอย่าตั้งฉากมากตรงม้วนก็ดึงให้มันแน่นนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราอยู่ที่บ้านเองก็ถ้าไม่ได้ใส่ถุงมือก็ใช้นิ้วแตะๆแล้วก็ทาเลยนะครับง่ายอันนี้ก็สาธิตก็ทำให้ดูสะอาดนะครับเป็นมาตรฐาน
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูบางส่วนที่ห่อไว้แล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับปอเปี๊ยะก็พยายามห่อให้มันเท่าๆกันนะครับแล้วแต่ความต้องการแล้วก็ขนาดที่จะใช้ขายนะครับครับผมก็ประมาณนี้นะครับขั้นตอนการห่อปอเปี๊ยะเดี๋ยวมาดูวิธีการทอดกันต่อไปนะครับก็มาดูขั้นตอนในการทอดปอเปี๊ยะนะครับก็หลังจากเราตั้งน้ำมันเรียบร้อยนะครับค่อยๆใส่ปอเปี๊ยะตัวปอเปี๊ยะผักขมนะครับที่ทำไว้ตัวน้ำมันทอดเนี่ยถ้าจะเป็นของทอดผมใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับก็จะค่อนข้างดีไม่ค่อยอมน้ำมันแล้วก็ทำให้ของกรอบอยู่นานนะครับสังเกตจากพวกร้านขายของทอดทั่วไปนะครับตามสตรีทฟู้ดตามข้างทางทั่วไปก็จะใช้น้ำมันปาล์มในการทอดเป็นหลักสีสันก็จะสวยงามดีครับสามารถใช้น้ำมันพืชอื่นๆได้หมดนะครับไม่มีปัญหาตัวนี้ก็เป็นตัวปอเปี๊ยะผักขมนะครับสปินัชสปริงโรลต่อยอดมาจากตัวผักขมครีมชีสนะครับที่ทำไว้ก็สามารถนำมาเพิ่มมูลค่าเมนูจากการทำผักขมอบชีสทำผักขมต่างๆแล้วก็เราก็มาทำเป็นอันนี้ก็จะเป็นปอเปี๊ยะผักขมชีสตัวผักขมก็เป็นเมนูที่ยอดนิยมนะครับใส่อะไรก็ลูกค้าค่อนข้างจะชื่นชอบทานได้ง่ายถ้าในกรณีทำขายจำนวนเยอะๆนะครับสามารถจะทอดปอเปี๊ยะในจำนวนเยอะแค่พอให้มันเซ็ตตัวได้นะครับแล้วก็นำมาพักให้เย็นเก็บเข้าช่องฟิตไว้นะครับในระยะยาวได้นะครับแล้วก็ตัวปอเปี๊ยะจะคงรูปอยู่สวยงามนะครับเวลาผมเซตระบบหรือว่าเซตเมนูให้กับร้านอาหารเนี่ยเด็กๆก็จะห่อกันแล้วก็บางที่ถ้าแบบทอดไว้ส่วนหนึ่งถ้าที่ไหนขายดีๆเนี่ยออกมาทอดอีกทีก็จะสุกเร็วเสร็จเร็วอย่างนี้นะครับทำขายก็สามารถจะม้วนเก็บไว้นะครับเป็นที่ก็ได้ที่หนึ่ง5 ชิ้นราคา120 บาทยกตัวอย่างนะครับเราก็ทำแพ็คเก็บเข้าตู้เย็นไว้เป็นที่ให้พร้อมขายยุคนี้ต้องขายของให้ไวให้เร็วครับไม่งั้นก็จะสู้ Delivery เขาไม่ได้ปรับระบบเราต้องปรับระบบหลายๆอย่างนะครับให้มีความรวดเร็วยิ่งขึ้นซอสก็เป็นซอสสำเร็จรูปพวกเมนูทอดก็อาจจะทอดไว้แล้ว 50% ลูกค้ามาทอดอีก 50% เสร็จเลยอย่างนี้นะครับก็ค่อยๆทอดไปนะครับสีสวยน่าทานเลยครับเราก็จะได้ปอเปี๊ยะผักขมชีสนะครับหน้าตาประมาณนี้สามารถจะจัดเสิร์ฟคู่กับซอสวาซาบิมาโยก็ได้นะครับหรือว่าน้ำจิ้มบ๊วยกอก็ได้นะครับแล้วแต่ส่วนการตกแต่งก็สามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็ทำแล้วก็เสิร์ฟคู่กับตัวทาท่าซอสนะครับทาท่าซอสก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันหรือว่าร้านไหนเล็กๆหรือว่าทำขาย Delivery อยากจะเสิร์ฟกับพวกน้ำจิ้มบ๊วยเจี๋ยบ๊วยกอก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแต่เนื่องด้วยว่าลักษณะของตัวเมนูนี้มันออกฝรั่งนิดนึงผมก็เลยเลือกเสิร์ฟเป็นกับพวกมายองเนสหรือว่าทาร์ตาซอสก็จะดูเก๋ๆแล้วก็เข้ากันดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ